เป็นเวลากว่า 2,000 ปีที่เรื่องราวของดาวแห่งเบธเลเฮมถูกเล่าขานในฐานะปาฏิหาริย์ที่นำทาง3โหราจารย์ไปยังที่ที่พระเยซูประสูติที่เบธเลเฮมตามคัมภีร์ระบุว่าดาวดวงนี้มีความสว่างมากจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเป็นเวลานานและเป็นสัญลักษณ์คริสตศาสนาถึงการเริ่มต้นใหม่และความหวังแม้หลายคนอาจจะคิดว่านี่เป็นเหตุการณ์อภินิหารแต่นักวิชาการยุคใหม่ตีความว่านี่เป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ซึ่งได้มีการนำวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ผสานกับข้อมูลทางประวัติศาสตร์และคัมภีร์โบราณจากบันทึกพงศาวดารจีนโบราณสู่ทฤษฎีดาวเคราะห์เรียงตัวและความลับของปฏิทินโลกที่คลาดเคลื่อนเป็นนับพันปีคลิปนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังจะเปิดเผยเบื้องลึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังดวงดาวแห่งความหวังดวงนี้ติดตามกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับดาวแห่งเบธเลเฮมเป็นวัตถุบนท้องฟ้าที่สว่างไสวตามคำบรรยายในคัมภีร์ไบเบิลซึ่งนำทางเหล่าโหราจารย์ไปยังสถานที่ประสูติของพระเยซูหนึ่งในสิ่งที่ท้าทายนักวิทยาศาสตร์มากที่สุดคือคำบรรยายที่ว่าดาวดวงนี้ปรากฏทางทิศตะวันออกเคลื่อนที่นำทางเหล่าโหราจารย์และหยุดนิ่งเหนือสถานที่ประสูติของผู้ที่จะกลายมาเป็นกษัตริย์ของชาวยิวซึ่งนักวิชาการสมัยใหม่ตั้งข้อสังเกตว่าการเคลื่อนที่เช่นนี้ไม่ปกติสำหรับดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ทั่วไปที่ต้องขึ้นและตกตามการหมุนของโลกในห้วงเวลาที่จักรวรรดิโรมันแผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพระเจ้าเฮโรดทรงหวาดระแวงต่อกษัตริย์แห่งชาวยิวที่อาจมาแทนที่ตนจึงแอบเรียกเหล่าโหราจารย์มาสอบถามถึงเวลาที่แน่นอนที่ดาวนั้นจะปรากฏขึ้นและทรงสั่งประหารเด็กที่มีอายุตั้งแต่2 ปีลงมาเพื่อกำจัดคู่แข่งทางอำนาจโดยใช้ช่วงเวลา2 ปีเพื่อให้มั่นใจว่าจะครอบคลุมอายุของเด็กที่เกิดในช่วงที่ดวงดาวเริ่มปรากฏเป็นสัญญาณตามบันทึกในคัมภีร์ปัจจุบันนี้คือปริศนากว่า 2,000 ปีของดาวแห่งเบธเลเฮมที่นักวิทยาศาสตร์นักประวัติศาสตร์และนักเทววิทยากำลังไขรหัสว่าสิ่งที่พระวารสารนักบุญมัทธิวบรรยายถึงวัตถุบนท้องฟ้าที่สว่างไสวและนำทางเหล่าโหราจารย์ไปหาพระเยซูนั้นเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงหรือเป็นเพียงเรื่องเล่าทางศาสนาโดยมีหนังสือและบทความวิจัยกว่า 400 ฉบับที่พยายามไขปริศนานี้ปัญหาใหญ่ที่สุดคือคำบรรยายที่ว่าดาวนั้นเคลื่อนที่นำหน้าเหล่าโหราจารย์และหยุดนิ่งเหนือสถานที่ประสูติซึ่งขัดกับธรรมชาติของดวงดาวหรือดาวเคราะห์ทั่วไปที่มักจะขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกตามการหมุนของโลกทว่าจากเรื่องราวของบันทึกจากแดนมังกรได้เข้ามาช่วยไขปริศนาที่เหนือธรรมชาตินี้โดยจากเอกสารประวัติศาสตร์จีนโบราณที่มีชื่อว่าฮั่นซูหรือพงศาวดารราชวงศ์ฮั่นยุคแรกได้มีการระบุถึงการปรากฏของดาวไม้กวาดหรือบรูมสตาร์ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่นักดาราศาสตร์จีนโบราณใช้เรียกดาวหางโดยบันทึกระบุว่าดาวดวงนี้ปรากฏขึ้นในเดือนที่2ของปีที่2ซึ่งจากการคำนวณของนักวิจัยพบว่าตรงกับช่วงวันที่9 มีนาคมถึง6 เมษายนในห้วง5 ปีก่อนโดยดวงดาวนี้สว่างจนมองเห็นได้ยาวนานกว่า70 วันบ่งบอกว่ามันต้องมีความสว่างมากพอที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนและยาวนานซึ่งสอดคล้องอย่างพอเหมาะกับช่วงเวลาประสูติของพระเยซูและรัชสมัยของกษัตริย์เฮโรดทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดาวไม้กวาดที่ปรากฏในพงศาวดารจีนโบราณดวงนี้อาจจะเป็นดาวแห่งเบธเลเฮมในคัมภีร์ไบเบิลการศึกษาล่าสุดนี้เสนอว่าบันทึกฮั่นซูไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าแต่เป็นหลักฐานทางดาราศาสตร์ที่มีการระบุวันเวลาไว้แน่นอนซึ่งช่วยให้นักวิจัยสามารถพิสูจน์ว่ามีวัตถุบนท้องฟ้าที่สว่างและมีพฤติกรรมสอดคล้องกับดาวแห่งเบธเลเฮมที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามในช่วงแรกนักดาราศาสตร์ไม่สามารถอธิบายการที่ดาวหยุดนิ่งเหนือสถานที่ที่หนึ่งได้เป็นระยะเวลานานทว่าในปี 2025 ได้มีการจำลองวงโคจรของดาวหางจากบันทึกจีน
และพบว่าในช่วงเดือนมิถุนายนปี 5 ก่อนคริสตกาลดาวหางดวงนี้ได้เคลื่อนที่เข้าใกล้โลกมากพอจนเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หาได้ยากซึ่งเรียกว่าการเคลื่อนที่ค้างฟ้าชั่วคราวปรากฏการณ์นี้เป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ครั้งแรกที่สอดคล้องกับคำบรรยายในพระวารสารนักบุญแมทธิวที่ว่าดาวนั้นได้นำหน้าเหล่าโหราจารย์ในระหว่างการเดินทางและมาหยุดนิ่งอยู่เหนือสถานที่ที่พระกุมารประสูติเป็นเวลา2 ชั่วโมงการเคลื่อนที่วงโคจรค้างฟ้าชั่วคราวของดาวหางเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หาได้ยากปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อวัตถุในอวกาศเช่นดาวหางอยู่ในตำแหน่งและความเร็วที่สัมพันธ์กับการหมุนของโลกอย่างพอเหมาะหากมันเคลื่อนที่ผ่านโลกในระยะที่สอดคล้องกับจุดสังเกตวัตถุนั้นจะดูเหมือนหยุดนิ่งอยู่เหนือศีรษะของผู้สังเกตณตำแหน่งคงที่บนโลกได้นานหลายชั่วโมงในขณะที่ดาวหางส่วนใหญ่จะพาดผ่านท้องฟ้าไปตามปกติขณะเดียวกันยังมีอีกหนึ่งทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์เสนอว่าดาวแห่งเบธเลเฮมอาจไม่ใช่ดาวเพียงดวงเดียวแต่เป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เรียกว่าการเรียงตัวของดาวเคราะห์โดยในวันที่17มิถุนายนปี 2 ก่อนคริสตกาลเกิดปรากฏการณ์ที่ดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์โคจรมาใกล้กันมากจนดูเหมือนสัมผัสกันและปรากฏเป็นดาวดวงเดียวที่สว่างไสวเป็นพิเศษบนท้องฟ้ายามค่ำคืนซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้กษัตริย์เฮโรดสั่งประหารเด็กชายอายุต่ำกว่า2 ปีเพื่อให้ครอบคลุมช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์สำคัญนี้นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์จากนักวิชาการถึงคำบรรยายที่ว่าเห็นดาวในทิศตะวันออกในพระวารสารนักบุญแมทธิวชี้ว่าเป็นนัยสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าผู้เขียนกำลังบรรยายวัตถุทางดาราศาสตร์ที่มีตัวตนจริงไม่ใช่เรื่องอภินิหารที่ไร้ที่มาที่ไปโดยนักวิชาการเชื่อว่าดาวที่เห็นนั้นอาจเป็นดาวพฤหัสบดีที่ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าก่อนรุ่งสางเนื่องจากในโลกโบราณดาวพฤหัสบดีถูกยกย่องว่าเป็นดาวเคราะห์แห่งความเป็นกษัตริย์การปรากฏของดาวดวงนี้จึงถูกตีความโดยเหล่าโหราจารย์ว่าเป็นสัญญาณของการบังเกิดของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อีกทั้งดาวพฤหัสบดีเป็นหนึ่งในวัตถุที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้ายามค่ำคืนมีทฤษฎีเสนอว่าขณะที่แสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มสว่างขึ้นดาวดวงอื่นจะค่อยๆลับหายไปแต่ดาวพฤหัสบดีซึ่งสว่างที่สุดจะเลือนหายไปเป็นดวงสุดท้ายทำให้ดูเหมือนว่าดาวนั้นหยุดนิ่งหรือจางหายไปเหนือสถานที่เฉพาะเจาะจงในเบธเลเฮมบันทึกของโยเซฟุสนักประวัติศาสตร์ชาวยิวในศตวรรษที่ 1ซึ่งระบุในหนังสือ Antiquity ว่าเกิดจันทรุปราคาขึ้นเพียงไม่นานก่อนกษัตริย์เฮโรดมหาราชจะสิ้นพระชนโดยนักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อมโยงเหตุการณ์นี้กับจันทรุปราคาเมื่อวันที่13มีนาคมปี 4 ก่อนคริสตกาลนอกจากนี้โยเซฟุสยังระบุว่าเฮโรดทรงครองราชย์นาน37 ปีนับจากการได้รับแต่งตั้งปี40ก่อนคริสตกาลหรือ34ปีนับจากการยึดกรุงเยรูซาเล็ม37ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเมื่อคำนวณแบบนับรวมปีเริ่มต้นตามธรรมเนียมโบราณตัวเลขจะไปตกที่ปี4ก่อนคริสตกาลพอดีเมื่อพิจารณาประกอบกับพระวารสารนักบุญมัทธิวระบุว่าพระเยซูประสูติในรัชสมัยของเฮโรดและพระองค์ได้สั่งประหารเด็กชายอายุต่ำกว่า2ปีตามเวลาที่สอบถามจากเหล่านักปราชญ์หากเฮโรดสิ้นพระชนในฤดูใบไม้ผลิ4 ปีก่อนคริสตกาลจริงตามหลักฐานของโยเซฟุสพระเยซูจึงต้องประสูติก่อนหน้านั้นในช่วงเวลาประมาณ 6-4 ปีก่อนคริสตกาลเพื่อให้สอดคล้องกับลำดับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงศาสตราจารย์โคลิน ฮัมฟรีย์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ผู้ที่ไขปริศนาดาวหาง5 ปีก่อนคริสตกาลได้เสนองานวิจัยในปี 1991 ว่าพระเยซูประสูติในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 5 ก่อนคริสตกาลโดยอ้างอิงจากพงศาวดารจีนที่บันทึกการปรากฏของดาวหางในเดือนที่ 2 ของปีที่ 2ซึ่งตรงกับช่วงวันที่ 9 มีนาคมถึง 6 เมษายน ปี 5 ก่อนคริสตกาลเมื่อผนวกกับข้อมูลการสิ้นพระชนของกษัตริย์เฮโรดในปี 4 ก่อนคริสตกาลหลักฐานจากในคัมภีร์ไบเบิลข้อมูลดาราศาสตร์ปัจจุบันมาใช้สำหรับยืนยันช่วงเวลาที่แน่นอนทางประวัติศาสตร์อย่างช่วงเวลาประสูติที่แท้จริงของพระเยซูโดยเสนอว่าพระองค์ประสูติในช่วงปี 6-4 ก่อนคริสตกาลไม่ใช่1 ปีก่อนคริสตกาลอย่างที่เราเข้าใจซึ่งแสดงว่าปฏิทินโลกคลาดเคลื่อนไปประมาณ 4-6 ปีนักวิชาการรับรู้เรื่องความคลาดเคลื่อนมานานแล้วเช่นทฤษฎีการเรียงตัวของดาวเคราะห์ในปี 7 ก่อนคริสตกาลถูกเสนอโดยนักดาราศาสตร์ชื่อมาชาอัลเลาะห์อิบนุอัทารีตั้งแต่ศตวรรษที่ 8ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักวิชาการในยุคนั้นเริ่มตั้งคำถามถึงความถูกต้องของลำดับเวลาในปฏิทินสากลแล้ว
โดยต้นต่อความคลาดเคลื่อนระบุชัดเจนว่าเกิดจากไดโอนิซิอุสเอ็กซิกุสผู้กำหนดจุดเริ่มต้นปฏิทินสากลในปีค.ศ. 525 ซึ่งคำนวณปีประสูติคลาดเคลื่อนไปจากหลักฐานสำคัญอย่างการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์เฮโรดในปี 4 ก่อนคริสตกาลแต่ว่าการแก้ไขปีศักราชนั้นซับซ้อนมหาศาลเนื่องจากในยุคโบราณแต่ละภูมิภาคนั้นมีระบบการนับปีและจุดเริ่มต้นฤดูกาลที่ต่างกันเช่นระบบศักราชซิลูซิดที่ซีเรียส่วนใหญ่เริ่มนับปีใหม่ในฤดูใบไม้ร่วงแต่ดามัสกัสและปาเลสไตน์กลับเริ่มนับในฤดูใบไม้ผลิซึ่งความต่างเพียงครึ่งปีนี้หากแก้ไขไม่รอบคอบจะทำให้เหตุการณ์ที่บันทึกในดามัสกัสคลาดเคลื่อนไปจากเหตุการณ์ในซีเรียส่วนอื่นทันทีนอกจากนี้ปีสปาโดยังเป็นอุปสรรคสำคัญเพราะเป็นจุดยึดโยงทางประวัติศาสตร์ที่มีรอบเวลาเข้มงวดตามหลักศาสนาหากขยับปีศักราชหลักโดยไม่คำนวณให้สอดคล้องกับรอบปีซาบาโตจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อความถูกต้องของเอกสารและบันทึกประวัติศาสตร์ทั้งหมดนักประวัติศาสตร์และผู้นำในอดีตจึงมองว่าการเปลี่ยนแปลงระบบที่ฝังรากลึกแล้วนั้นเสี่ยงต่อการสร้างความวุ่นวายจนยากจะควบคุม